เอายังเดี๋ยวเจ้นับ1 ถึง 3นะถังเอาเลยฮะเงียบไว้อยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงนี้แน่ๆเลยอ่ะได้กลิ่นเหม็นสาบแถวๆเนี้ยนั่นไงใช่ไหมนะเอ๊ะเห็นแวบๆเป็นเงาเอ๊ะทำไมไม่ใช่ล่ะมาเดี๋ยวเฮียช่วยหาเองซ่อนอยู่ตรงนี้แน่จะใช่เหรอเฮียต้องใช่สิมัดวิเศษไม่ใช่เชือกวิเศษเอ๊ะแต่เฮียว่าไอ้ถังไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอกจริงเหรอเฮียแต่ได้กลิ่นเหม็นสาบแถวๆนี้นะเฮียไม่มีมันไม่ได้อยู่หรอกจริงเหรอเฮียดูแล้วแน่ใจนะชัวร์เสียเวลาตามหาเปล่าๆเฮียไปก่อนนะรู้สึกหิวอ่ะจะไปแล้วเหรอแต่ว่าเจ้ได้กลิ่นอยู่แถวนี้จริงๆนะเป็นกลิ่นสาบๆกลิ่นตัวเจ้าถังน่ะหรือว่าจะไม่ได้อยู่แถวนี้จริงๆอ่ะเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืนจะเป็นแบบที่คนโบราณเขากล่าวหรือเปล่าว่าถ้าเล่นแล้วเนี่ยผีจะทำให้เรามองคนที่แอบไม่เห็นเอ๊ะหรือว่าเจ้าถังจะโดนผีซะแล้วอะฮะตายแล้วถ้าหาไม่เจอจะทำยังไงล่ะเนี่ยคืนนี้น่ากลัวจังเลยอะผีเจ้าถังไปแล้วแน่ๆเลยอะผีแน่นอนเฮียคอนเฟิร์มเฮียอิ่มแล้วเหรออิ่มแล้วหาไม่เจอแล้วล่ะเฮียว่าเราไปกันเถอะก็ได้ให้ตายเถอะเฮียกับเจ้หาเราไม่เจอได้ยังไงเนี่ยเมื่อตะกี้เหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่างมาครอบงำอ่ะเอ๊ะหรือว่าจะเป็นผีนกฮูกด้วยแน่ๆกับผีหมูเฮ้ย